ินโหแกซื้อรถคันใหม่หรออืมงั้นต่อไปอ่ะฉันขอติดรถแกมาทำงานด้วยได้เปล่าแต่ว่าบ้านแกกับบ้านฉันอ่ะมันอยู่คนละทางกันเลยนะโธ่ซินแกก็รู้นี่ว่าแถวบ้านฉันอ่ะรถเมย์มันไม่ค่อยผ่านทุกวันนี้ฉันต้องเดินเท้าเป็นกิโลเพื่อที่จะมารอขึ้นรถเมย์มาทำงานเลยนะอีกอย่างอ่ะเราเองก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันอ่ะช่วยๆกันหน่อยนะแต่ว่านะๆๆๆๆก็ได้ขอบใจจ้ะพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมารับฉันด้วยนะห้ามสายล่ะก่อนแล้วค่อยไปทำงานน่ะแล้วแกก็ช่วยรับสายฉันหน่อยไม่ได้ไงก็ฉันกลัวแกโกรธนี่นาซินเรื่องเมื่อเช้าอ่ะฉันต้องขอโทษแกด้วยนะอันนี้ใจเย็นจ้ะฉันเป็นเมนอ่ะกินของเย็นไม่ได้อ้าวหรอคือฉันไม่รู้ว่าฉันขอโทษแกด้วยนะเดี๋ยวฉันไปซื้อให้ใหม่นะไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองฉันไม่โกรธแกหรอกฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าแกคงไม่โกรธฉันหรอกงั้นเย็นเนี้ยแกแวะไปรับแฟนฉันด้วยอีกคนนะเอาก็มันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วไม่ใช่หรอแวะรับอีกสักคนนึงมันจะเป็นอะไรไปอ่ะอีกอย่างอ่ะนะเราเองก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันอ่ะแกช่วยฉันหน่อยไม่ได้เลยไงทำไมมาช้าจังเลยเนี่ยรอมาจะเป็นชั่วโมงแล้วนี่ของที่หนูฝากซื้อใจเย็นๆก่อนนะที่รักคือซินเขายังเป็นมือใหม่หัดขับอยู่อ่ะที่รักอย่าอารมณ์เสียเลยนะนี่น้ำเย็นๆดื่มก่อนนะที่รักเอาเว้ยแล้วทำไมไม่ออกรถสักทีเนี่ยออกรถสักทีสิเดี๋ยวก็ไม่ทันรอบหนังหรอกรถมาใหม่อ่ะแถมน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็โคตรแพงเลยแค่เงินกินข้าวหนูก็จะไม่มีแล้วเนี่ยจะให้หนูเอาเงินจากไหนไปซ่อมแซมบ้านให้แม่ล่ะแม่หนูเองก็เพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองเองนะจะมีเพื่อนที่ไหนกันเราฮะ500,000เลยหรอแล้วแม่จะให้หนูไปยืมใครล่ะเดี๋ยวหนูลองหายืมดูก่อนก็ได้ซินพอดีว่าวันนี้ฉันต้องไปทำธุระก่อนน่ะแกไปก่อนได้เลยนะไม่ต้องรอฉันเดี๋ยวก่อนสิแม่นี่เมย์เสร็จงานแล้วใช่ไหมปะกลับบ้านกันเถอะซินคือฉันลองมาคิดดูดีๆแล้วอ่ะฉันว่าบ้านแกกับบ้านฉันมันก็อยู่คนละทางกันเลยอ่ะถ้าจะให้แกไปรับไปส่งฉันทุกวันแบบเนี้ยฉันเกรงว่ามันจะรบกวนแกเปล่าๆอ่ะฉันเกรงใจอ่ะฉันกลับไปขึ้นรถเมย์เหมือนเดิมก็ได้แกพูดอะไรแบบนั้นกันเล่าแกจะกลับไปขึ้นรถเมย์ให้มันเปลืองเงินทำไมอ่ะนี่เมย์เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะเป็นเพื่อนร่วมงานกันอ่ะก็ต้องช่วยเหลือกันสิไม่ต้องเกรงใจหรอกป่ะรีบไปกันเถอะเดี๋ยวแฟนแกรอนานไม่เป็นไรจริงๆสิไม่เป็นไรนี่เมย์เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันมันก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันนั่นแหละแกไม่ต้องเกรงใจฉันหรอกปะรีบไปกันเถอะไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรฉันกลับเองได้ฉันก็รบกวนแกมาสักพักหนึ่งแล้วอะ
งินเนี่ยถือซะว่าฉันช่วยค่าน้ำมันแกแล้วกันนะอ่ะฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวสิแม่